ไก่บ้านขันกลางป่าใหญ่เกยอโพงกลางป่าใหญ่เตนาส่งเสียงฟูฟูเย็นมาให้คิดถึงบ้านเกิดยายถึงมาเหยียบครกกระเดื่องแม่ถึงมาช่วยยายฝัดข้าวตาไปดูกับดักถือพ่อย่างหนูทางเตาไฟพระติโพไม่ฟังใครเสียงจากใจไม่ต้องพูดเข้าป่ายิงนกอย่างเพลิดเพลินนอเสดาหายไปในเมืองบ้านดอยคิดถึงเงียบเหงาชอบเอาโอเลิกว่าดกดูกินยอโพเลิกว่าดกดูเต็มน้ำดูซอเสกรูกรูคลิเซยูที่ลังกาบูชอบเอาโอเลิกว่าดกดูกินยอโพสวัสดีครับฮัลโหลผมขออนุญาตเคลียร์หูผมแป๊บหนึ่งนะครับขอเพิ่มเสียงร้องผมนิดนึงที่หูผมแล้วก็เสียงเครื่องเป่าด้วยครับดีใจครับที่ได้มาวันนี้นะครับแล้วก็ทีแรกมันเป็นจังหวะพอดีด้วยเราออกมาเล่นดนตรีเรามาทัวร์กันพอดีแล้วก็ทางพี่ก็ชวนมาเราแบบโอ้ถ้างานนี้
จะขอมาเป็นฟูลแบนด์นะแบบนี้เดี๋ยวเราขนเครื่องดนตรีจากเชียงใหม่มากันเองกองไฟฟ้าอะไรแบบนี้ก็เลยมีวันนี้แล้วก็เป็นนานๆทีที่ได้มีโอกาสเล่นเวทีเดียวกับพี่ชีด้วยนะครับเมื่อก่อนถ้าไม่ใช่เวทีที่เราจัดกันเองก็จะไม่ค่อยมีโอกาสนะครับนานๆทีอันนี้ก็ปีละครั้งเลยก็ได้นะพี่ชีเนาะนานทีได้เล่นด้วยกันนะครับแล้วก็เพลงเมื่อกี้ชื่อว่าบ้านผตีมเพลงที่เขียนถึงบ้านเกิดก็คือบ้านที่ใกล้ๆพี่ชีครับสมัยเด็กก็เล่นดนตรีกับพ่อพี่ชีคุณพ่อแล้วก็พี่ชีครับแล้วก็อยู่ที่นั่นในวันที่ยังถนนที่นั่นยังเป็นถนนดินแดงนะครับเป็นเหมือนที่บางกลอยแล้วครับจะเป็นแบบนั้นนะครับบ้านพวกเราเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบนั้นครับในความคิดถึงก็เลยเขียนเพลงความหมายก็อย่างที่พี่เอกได้อ่านไปเมื่อกี้ครับชื่อว่าบ้านผตีคือบ้านพ่อผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมเล่นเพลงต่อไปครับเพลงนี้มีได้ไอเดียจากการเล่นพื้นบ้านของคนปากยองครับซึ่งที่อื่นก็เล่นด้วยในเชียงใหม่ในล้านนาในคนไทยก็เล่นด้วยคือเอาเด็กไว้ที่หลังเท้านะครับแล้วก็ยกขึ้นลงอย่างนุ่มนวลแล้วก็พร้อมกับเพลงประกอบอย่างบ้านผมเรียกว่าตอตอกือออตาดีชื่อกลืนมึงถ้าเป็นคนเมืองก็สิกองกอบาลองกองแกงมาแควงซุคือเพลงนี้ผมเขียนให้ลูกชายผมนะครับไม่รู้ว่าแต่ละจังหวัดหรือว่าแต่ละวัฒนธรรมมีอาจจะมีของตัวเองเนาะเอาเล่นเลยดีกว่าเอาพูดเยอะเดี๋ยวคือเราไม่ปอกโอเคตอตตอกคือออตตาดูชื่อกลิ่นมือเทที่พอเสมีพอกะละเจกะละช่วยดีก็มรดกไม่เป็นประโยชน์ความรักดีกว่าปัญญาเลยไม่ธรรมดาสองคนดีกว่าคนเดียวเชือกสามเกลียวจะขาดง่ายหาไม่ได้ฉันจึงมีเธอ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 ตอกตอกคืออดตาดีชิบลืมมือเทที่พบกันและเจกันและช่วยตอกตอกคืออดตาดีชิบลืมมือเซมีพบกันและเจกันและช่วยกองกอบะลองกองแกงปากแข็งสุดปลาลูกเน่าหัวเข่าปมหัวนมปิ้วปิ๊กจะลิ้วตกน้ำแม่ปิ้งอะล่อมต้อมต้อมสัญญาว่าฉันจะรักเธอตลอดแม้ทางจะบอกอายุที่ทำตราตรามในใจคนอาจจะทำให้เธอสับสนลมพัดเวียนไปเวียนมาฉันเองก็ไปไปมามาแต่ไม่เคยไปลับลาฉันยังมีเธอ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 ตอกตอกคือออตตาดีชิกลืมมือเทที่พบกัน
ละเจ๊กะละแชตอกตอกคือออดตาดูจิกริมมูเซมีพอกะละเจ๊กะละแชสิกองกอบะลองกองแกงบักแนงสูปลาลูกเนาหัวเข่าปงหัวนมปลิวปิดชะลิ้วตกน้ำแม่ปิงอะล่อนต้อมตำภาษาบางยอว่าต๊อกต๊อกเกิดนะขอโทษด้วยนะเสียงไม่ค่อยเมื่อคืนไปร็อกมาหนักหน่อยเล่นวงสุดท้ายนะครับเสร็จก็เที่ยงคืนแล้วก็แบบใช้พลังกันเยอะมากเลยครับก็เป็นเพลงที่มีความหมายครับเพราะเขียนให้ผมที่ว่าผมว่าคนบางยอในพื้นที่ในพื้นที่ป่าก็ยังมีการเล่นนี้นะครับเพราะว่ามันเราไม่มี iPad ให้ลูกไม่มีอะไรให้ลูกเล่นในเทคโนโลยีสมัยนี้เนาะก็จะเล่นแบบนี้เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวด้วยนะครับซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังเล่นกับลูกๆอยู่นะครับโอเคพูดถึงงานวันนี้หลังๆมาเราไม่ค่อยได้เล่นงานที่แบบจริงจังเท่าไหร่นะแบบเราเล่นแบบเล่นแบบสนุกเลยนะครับผมรู้สึกว่าผมรู้สึกเกรงเหมือนกันนะมาเจอแบบพี่ๆเพื่อนๆน้าๆลุงๆที่แบบมีวุฒิภาวะแล้วก็คือหลายๆคนเราฟังเขาตั้งแต่เด็กนะครับผมก็เลยขอกลับมารีแลกซ์นิดนึงจะได้แบบผ่อนคลายครับอยากเล่นเพลงที่สนุกขึ้นนิดนึงแล้วอยากให้เพื่อนๆที่นี่ครับเรียกว่าเพื่อนๆทุกคนดีกว่านะช่วยผมร้องครับเพลงนี้มีตัวละครอยู่3ตัวคือวัวควายแล้วก็แมลงกลางคืนผมจะสอนร้องนะครับก็ร้องว่าฉันมีฝูงวัวเป็นเพื่อนเดินทางฉันมีฝูงควายเป็นเพื่อนทำหน้ามีแมลงกลางคืนเป็นเพื่อนร้องเพลงลองดูครับฉันมีฝูงวัว1 2 3ฉันมีฝูงวัวเป็นเพื่อนเดินฝูงควายฉันมีฝูงควายเป็นเพื่อนทำหน้ามีแมลงกลางคืนเป็นเพื่อนร้องเพลงเพลงอันนี้ผมร้องเองนะฉันมีฝูงควายเป็นเพื่อนทำหน้ามีแมลงกลางคืนเป็นเพื่อนร้องเพลงรอบหนึ่งครับขอรอบหนึ่งกันเตอร์คีเซอร์ฉันมีฝูงวัวเป็นเพื่อนเดินทางฝูงควายฉันมีฝูงควายเพื่อนทำหน้ามีแมลงกลางคืนเป็นเพื่อนร้องเพลงแมลงกลางคืนเป็นเพื่อนร้องเพลงเพลงขอบคุณครับเขาสูงในน้ำป่าใหญ่น้ำแสงแดดไม่ต้องประหยัดกินการใบน้ำต้นดอกผลกลิ่นหอมรำพันเราผิงไฟเก็บพื้นทุกวันเราไถนาหว่านเมล็ดพันธุ์
คิดถึงโอ้คิดถึงฉันมีฝูงวัวเป็นเพื่อนเดินทางฉันมีฝูงควายเป็นเพื่อนทำนามีแมลงกลางคืนเป็นเพื่อนร้องเพลงเพลงดวงดาวที่ชาวฟ้าพื้นดินเป็นแผ่นกระดาษจอบเก่าคือปากกาเมล็ดพันธุ์คือตัวอักษรฤดูกาลมาเต็มสีสันคิดถึงโอ้คิดถึงช่วยบอกไปทีนึงฉันมีฝูงวัวเป็นเพื่อนเดินทางฉันมีฝูงควายเป็นเพื่อนทำนามีแมลงกลางคืนเป็นเพื่อนร้องเพลงเลเป็นเพื่อนเดินทางฉันมีฝูงควายเป็นเพื่อนทำนามีแมลงกลางคืนเป็นเพื่อนร้องเพลงเพลงสุดท้ายรอบนี้ฉันมีฝูงวัวเป็นเพื่อนเดินทางฉันมีฝูงควายเป็นเพื่อนทำนามีแมลงกลางคืนเป็นเพื่อนร้องเพลงเพลงสูงในน้ำป่าใหญ่น้ำแสงแดดไม่ต้องประหยัดคิดถึงขอคิดถึงคิดถึงขอคิดถึงครับกลับมาปกติแล้วครับสนุกแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้พี่ชีตเกริ่นคุณพ่อมาแล้วผมเล่นเพลงคุณพ่อให้ฟังดีกว่าเพลงหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่อันนี้ผมไปพูดหลายที่แล้วผมบอกพ่อว่าพ่อโอเคไหมพ่อบอกว่าพ่อโอเคพ่อจะถามว่าพ่อเพลงนี้เขียนให้ใครพ่อว่าเขียนที่นี่แหละที่บ้านเรานี่แหละแล้วผู้หญิงในเพลงนี้คือใครอย่างเนี้ยก็ทีแรกก็เขินๆหลังๆมาก็บอกว่าน่าจะเป็นแม่น่าจะไม่ถึงเราอ่ะแล้วแต่ว่าน่าจะเป็นแม่ไม่ถึงเราอ่ะน่าจะเป็นแม่ก็เลยแบบแต่เราด้วยความจริงของทุกวันนี้เนาะคิดน่าจะต้องเป็นผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นแม่แน่เลยนะครับหลังมาก็ไปถามแม่บอกว่าเออแม่เองนะครับซึ่งเพลงนี้พ่อเขียนถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่มูเซคีคือที่บ้านเกิดนะครับที่อำเภอกัลยาณวัฒนานะครับลองฟังเนื้อหาเดี๋ยวผมจะร้องเป็นเวอร์ชันภาษาไทยให้ฟังนะครับI'm long time, size, size.
ตอนตื่นต้นสนตรงยาสลับกันแทรกซ้อนโอ้ภูมิมรินเจ้าเอดองดองพึกษาตามพนาป่าเขาลำธารแรงลมโบกโบยใบสันเสียงอู้เหมือนเธอเรียกหาฉันย้อนแงนมองหาเธอดวงกมลปลื้มเปรมปีได้พบเจอเหมือนฝันตื่นขึ้นเมื่อไหร่ไปกับสายลมพาเจ้าเอ๋ยดอมดอมพึกษาตามพนาบันพดลำทางยามเย็นอีกโอยโรยแรงเลี้ยวหลังนั่งลงพักกายเมื่อมองเห็นดอกลับตาจิตทวินรู้ไหมใจฉันเรียกเธอสักวันคงได้พบเจอมูเสคีบนดอกโอ้คุ้มมารินเจ้าเอ๋ยดอมดอมพึกษาตามพนาบันพดลำทางเสยีบานนาแพ้พระโอยีดอนนาดอมดอมพึกษาตามพนาบันพดลำทางเอฟแซกโซโฟนครับเพลงต่อไปอยากให้ทุกคนช่วยผมอีกแล้วช่วยผมร้องเลยถ้าผมร้องอะไรทุกคนถือว่าทุกคนที่นี่เป็นปักยอหมดเลยนะครับสมมติว่าผมพูดคำว่าพีเพียพื้พื้พีเพียพื้พื้ชอบพอปี้แฮออนเนบื้อชอบพอปี้แฮออนแม้ภาษาปักยอไม่ได้ยากนะครับแต่จะมีท่อนฮุกหนึ่งที่อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆคือดูเล่เล่ออเล่ออเล่ดูเล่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 ผมร้องไงทุกคนก็ช่วยผมร้องเลยกันนะครับWe'll be right back.
Keller ปานนี่ตาเกลือกเลยดูเลเลออเลดูเลเลออเลออเลดูเลเลออเลดูเลเลออเลออเลพี่พี่เอ้พื้นพื้นชอบพบพี่แค่อ่อนเนื้อพื้นผมกำลังคิดว่าอยากจะเล่นเพลงจากนี้เราเสียงผมเริ่มบี้เนาะเริ่มมาแล้วมาใช่ไหมเสียงมาผมอยากเล่นเราเล่นเพลงเอาแนะนำตัวเพื่อนนิดหนึ่งสมาชิกพี่เอกครับแนะนำเพื่อนๆหน่อยครับใครเป็นยังไงจากไหนบ้างชื่ออะไรเริ่มครับเริ่มจากเอาน้องเล็กเราก่อนนะครับน้องเล็กชื่ออะไรนะชื่อมันนี่ครับน้องมันนี่นะครับมาจากเชียงใหม่เหมือนกันครับมันนี่เป็นชนเผ่าอะไรครับปากกายอรุ่นใหม่ฮะเมื่อกี้เลยครับเพิ่งเป็นเมื่อกี้ใส่ชุดแล้วเป็นเลยใส่ชุดแล้วเป็นเลยนะครับก็อันนี้พี่สายครับมือกีตาร์ครับครับผมพี่ชิโรมือเบสครับผมครับผมแล้วก็น้องพรมมือกองสุดเขตครับผมดรัมครับเปอร์คัชชั่นผมเอกครับอยู่กับเราเพลงสุดท้ายเพราะว่ามีพี่ๆอีกหลายวงนะครับที่ต่อจากเรานะครับเดี๋ยวเพลงเป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนรู้จักเราดีกว่าที่เป็นวัยรุ่นดีกว่านะอยากเล่นเพลงวัยรุ่นหน่อยจริงๆมีก็วัยรุ่นมากเลยเนาะโอเคครับเพลงนี้ชื่อว่าเดินทางนะครับThank you.
ียงลำพังฉันมีความรักที่ไม่ยืนยาวฉันมีความฝันที่ยังต้องทำฉันมีหนทางที่ยังต้องเดินฉันแบกกระเป๋าอย่างเดินตามทางที่ไม่มีรถไม่มีแสงไฟมีแต่ต้นไม้ผีเสื้อลำทางและกลิ่นของวันนั้นฉันยังจดจำใช้ชีวิตใช้ชีวิตเหมือนก้อนเปล่าเหมือนก้อนเปล่าที่ไร้สัมผัสเป็นคัมภีร์เป็นคัมภีร์คือกวีคือกวีที่ไม่มีอักษรแต่มีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจต่อไปเดินต่อไปจังหวะทำนองร้อยตามฉันไปไม่มีบังคับเป็นทางเดินใครก้าวตามหัวใจสำคัญให้เดินมีเธอและฉันพึ่งพากันไปเธอคือรอยเท้าที่ตามมานานและกลิ่นของวันนั้นฉันยังจดจำช่วยผมรอบสุดท้ายแล้วใช้ชีวิตใช้ชีวิตเหมือนก้อนเปล่าเหมือนก้อนเปล่าไร้สัมผัสเป็นคำพีเป็นคำพีคือกวีคือกวีที่ไม่มีอักษรจะมีพลังเปลี่ยนแปลงหัวใจยุติธรรมหลายอย่างมันยังไม่มาถึง
พี่น้องบางกลอยนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วก็พี่น้องบางกลอยกับครอบครัวพี่บิลลี่แล้วก็พวกเราจากเชียงใหม่ก็ประมาณนี้เนาะครับผมขอบคุณทุกคนครับ